2นะคะสำหรับเป็นการเรียนออนไลน์ที่ว่าดูคลิปของครูพลอยกันเนาะค่ะในวันนี้นะคะครูพลอยมีเนื้อหาใหม่ๆที่จะมานำเสนอให้กับเด็กๆทุกคนเลยแต่ก่อนที่จะไปขึ้นเนื้อหาใหม่นั้นเดี๋ยวครูพลอยขอทบทวนเนื้อหาเก่าก่อนนะคะถ้าพร้อมแล้วเราไปทบทวนเนื้อหาเก่าพร้อมกันเลยค่ะสีสันของเสียงมนุษย์เสียงมนุษย์แบ่งออกเป็น2ประเภทคือเสียงพูดและเสียงขับร้องเสียงพูดคือเสียงที่เปล่งออกมาผ่านลำคอโดยมีลิ้นฟันริมฝีปากและช่องปากเป็นตัวกำหนดการออกเสียงสระพยัญชนะและวรรณยุกต์เสียงร้องคือการเปล่งเสียงให้ตรงกับจังหวะและทำนองขับร้องแบ่งออกเป็น4เสียงดังนี้ 1. เสียงสูงของผู้หญิงเรียกว่าโซปราโน 2. เสียงต่ำของผู้หญิงเรียกว่าอัลโต 3. เสียงสูงของผู้ชายเรียกว่าเทนเนอร์และ 4. เสียงต่ำของผู้ชายเรียกว่าเบสค่ะสำหรับเมื่อสักครู่นะคะก็จะเป็นการทบทวนเนื้อหาของชั่วโมงที่ผ่านมาเนาะเดี๋ยววันนี้นะคะครูพลอยก็จะมีเนื้อหาเกี่ยวกับคุณลักษณะของเสียงดนตรีมาให้นักเรียนได้ลองดูได้ลองศึกษากันนะคะถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยค่ะป .2 ศิลปะสาระดนตรีคุณลักษณะของเสียงดนตรีเครื่องดนตรีแต่ละชนิดจะมีเสียงแตกต่างกันและให้ความรู้สึกที่แตกต่างกันด้วยเสียงดนตรีมีลักษณะดังนี้เสียงสูงต่ำเครื่องดนตรีบางชนิดให้เสียงสูงเช่นระนาดเอกบางชนิดให้เสียงต่ำเช่นระนาดทุ้มซออู้เสียงดังเบาเสียงของเครื่องดนตรีที่มีระดับเสียงดังมากเมื่อได้ฟังแล้วจะทำให้มีความรู้สึกตื่นเต้นซึ่งตรงกันข้ามถ้าลดความดังของเสียงเครื่องดนตรีให้เบาลงจะทำให้เกิดความรู้สึกสงบเสียงสั้นยาวเสียงสั้นคือเครื่องดนตรีที่มีเสียงเกิดขึ้นในระยะสั้นๆเสียงยาวคือเสียงของเครื่องดนตรีที่เกิดขึ้นในระยะยาวเป็นเวลานานเช่นการตีฉิ่งถ้าเป็นเสียงฉิ่งจะเป็นเสียงยาวแต่ถ้าเป็นเสียงฉับจะเป็นเสียงสั้นค่ะก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับคลิปวิดีโอเกี่ยวกับคุณลักษณะของเสียงนะคะมาค่ะเด็กๆเดี๋ยวครูพลอยนะคะจะทบทวนเนื้อหาให้ฟังกันอีก1 รอบนะคะเกี่ยวกับคุณลักษณะของเสียงดนตรีค่ะสรุปบทเรียนคุณลักษณะของเสียงคุณลักษณะของเสียงแบ่งได้ดังนี้ 1. เสียงสูงต่ำเสียงสูงคือเสียงที่มีความถี่มากเสียงต่ำคือเสียงที่มีความถี่น้อย 2. เสียงดังเบาเสียงดังจะทำให้เรารู้สึกตกใจส่วนเสียงเบาจะทำให้เรารู้สึกสงบ 3. เสียงสั้นยาวเช่นการตีฉิ่งถ้าตีเป็นเสียงฉิ่งจะเป็นเสียงยาวส่วนถ้าตีเป็นเสียงฉับจะเป็นเสียงสั้นค่ะและทั้งหมดนี้นะคะก็คือคุณลักษณะของเสียงนะคะแต่ก่อนจะจากกันวันนี้นะคะครูพลอยมีกิจกรรมให้นักเรียนได้ทำกัน1 อย่างนะคะนั่นก็คือให้นักเรียนเปิดเป็นหน้าที่83ในหนังสือศิลปะนะคะให้นักเรียนนะคะได้ลองอ่านคำและความหมายของคำในหัวข้อกิจกรรมพัฒนากระบวนการอ่านนั่นเองค่ะแล้วอย่าลืมให้พ่อแม่เซ็นมาให้